สวัสดีครับนะสวัสดีวันที่22นะครับพฤษภาคมนะครับผม2 ทุ่มนิดๆนะครับ2 ทุ่ม 5 นาที6 นาทีครับก็ออกหมายนะครับผมแต้มแรกมาครับตอกหมานพานกบครับตอกเนื้อใต้ติวนะบึกกึกเลยครับทางใต้พลิกดูไม่ได้นะเพราะว่ามันมีเลือดติดแดงๆนะครับหมายข้างทางครับข้างทางครับไปครับมันหมานครับผมแต้มแรกมาครับแก้ว